สวัสดีครับกลับมาพบกับ Uncle Gag ลุงกักเลือกเกมกันอีกเดือนแล้วแว็บเดียวจะครึ่งปีแล้วนะเนี่ยที่ลุงทำคลิปแนะนำเกมมาเหลือจะเชื่อแต่การทำคลิปแนะนำเกมของลุงก็ทำให้ลุงได้มีโอกาสแนะนำสุดยอดเกมที่ตอนนี้ลุงเชื่อว่ามีโอกาสเข้าชิงเกมยอดเยี่ยมในหลากหลายสาขาเลยอย่าง Clair Obscure Expedition 33ให้หลายๆคนที่ดูคลิปลุงได้รู้จักลองไปดูได้จากคลิปแนะนำเกมเดือนเมษายนครับคลิปนี้ก็เช่นเคยลุงมาแนะนำเกมที่น่าสนใจในเดือนมิถุนายนให้พวกเราชาวเกมเมอร์ได้เลือกกันแต่ปุ่ม Subscribe ช่องลุงไว้สักนิดแล้วก็ไปดูกันเลยว่ามีเกมอะไรบ้างในเดือนนี้เปิดหัวเดือนกันด้วยเกมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ใหญ่ประจำเดือนเลยถ้าลุงไม่แนะนำเกมนี้ก็ถือว่าไม่ควรมานั่งทำคลิปแนะนำเกมกับอีกหนึ่งตัวละครในโลกเกมที่เป็นไอคอนในตำนานซึ่งจะเปิดตัวพร้อมกับเครื่องเกมรุ่นใหม่อย่าง Nintendo Switch 2 ใช่ครับ Mario Kart Worldเกมแข่งรถเก่าแก่สุดเกรียนที่เป็นรากเหง้าให้หลายเกมหันมาทำตามกันออกมาภาคนี้เป็นเกมลำดับที่16ในซีรีส์ Mario Kart และเป็นลำดับที่12ที่พัฒนาโดย Nintendo เป็นภาคแรกที่เปิดตัวพร้อมเครื่องคอนโซลลุงรู้จักเกมนี้เป็นครั้งแรกคือภาคบนเครื่อง Super Famicom ครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเกมที่เปิดตัวพร้อมกับเครื่องใหม่มักจะเป็นเกม Super Mario ที่เป็นแนว Casual Platformer แต่รอบนี้เอาเกมนี้มาเปิดหัวก่อนเลยมันก็ไม่แปลกเพราะเกมเครื่อง Nintendo Switch ที่ยอดขายดีที่สุดตลอดการจากข้อมูลถึงวันที่31มีนาคม2025นั่นก็คือ Mario Kart 8 Deluxe ซึ่งยอดขายรวมทั้งสิ้นเนี่ย 68.2 ล้านก๊อปปี้คนเล่น Mario Kart เยอะกว่า Mario ปกติซะอีกนะเนี่ยความพิเศษของภาคนี้นอกจากจะเป็นเกมเปิดตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่ของ Nintendo แล้วยังเป็นภาคที่มีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่สามารถเล่นได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ Mario Kart อีกด้วยนะโดยตัวละครที่มีข้อมูลออกมาณตอนนี้ทั้งขุดจากภาคเก่าเอามารวมกับตัวละครใหม่รวมๆแล้วก็มีถึง50ตัวละครให้เลือกเล่นเลยแหละครับไม่ได้ขิงแต่ขนมาเยอะจริงๆภาคนี้ส่วนระบบการเล่นสามารถเล่นคนเดียวหรือจะเล่นกับเพื่อนโดยใช้จอยคอนแยกออกมาเล่นบนหน้าจอเดียวกันก็ได้แต่ที่เด็ดสุดตั้งแต่ภาคที่แล้วคือระบบออนไลน์มัลติเพลเยอร์ที่เราสามารถเล่นกับคนอื่นๆได้ทั่วโลกโดยโหมดการเล่นจะมีหลายโหมดให้เล่นกันช่ำๆเริ่มจากโหมดหลักอย่างโหมดกลางปีที่คราวนี้ลงสนามพร้อมกันทีเดียว24คันวิ่งกันให้มั่วซั่วตัวเหล็กไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนบ้างสนามแข่งขันก็จะมี4สนาม1ถ้วยแต่ละสนามวิ่ง3รอบเก็บแต้มลดหลั่นกันไปตามลำดับที่เข้าเส้นชัยแบบที่2ก็จะมีโหมด Knock Out Tour เราต้องแข่งแบบ Non-Stop วิ่งยาวๆแบบแข่งแรลลี่ผ่านสนามต่างๆจากฟากหนึ่งไปสู่อีกฟากหนึ่งตลอดทางก็จะมีจุดเช็คพอยต์ซึ่งถ้าเราไม่อยู่ในแก๊งมุมขวาบนของจอเมื่อถึงจุดเช็คพอยต์จะถือว่าอ่อนแอก็แพ้ไปแล้วต้องออกจากการแข่งขันโหมด Free Roam โหมดการขับแบบ Open World ที่เราสามารถขับออกนอกเส้นทางไปไหนก็ได้ตามใจที่เราอยากจะไปจะขับไปชมวิวไปหรือจะขับไปแวะถ่ายรูปคูลๆไว้โชว์เพื่อนก็ทำได้เช่นกันเป็นโหมดใหม่ที่ลุงเองก็เพิ่งเคยเจอน่าสนใจทีเดียวครับโหมดนี้นอกจากนี้ลุงคิดว่าน่าจะมีโหมดอื่นๆในภาคเก่าให้เล่นด้วยเช่นโหมดขับแข่งกันนะอย่าง Versus Race หรือว่าโหมดทำเวลาอย่าง Time Trial หรือโหมด Battle ที่ขับชนกันแบบรถบัมป์เพื่อกำจัดลูกโป่งของคู่แข่งอย่างนี้ก็ต้องไปรอดูก็ไม่รู้ว่าจะมีโหมดอะไรมาบ้างแต่ที่แน่ๆถ้าอยากเล่นต้องมีเครื่องก่อนเลยตัวเกมแน่นอนว่าไม่ลงให้กับเครื่องใดนอกจาก Nintendo Switch 2 เท่านั้นเปิดตัวพร้อมเครื่องใหม่ในวันที่5มิถุนายนนี้ครับและนอกจากเกมเรือธงเกมนี้แล้ว Nintendo นำเกมดังๆหลายเกมมาเปิดตัวในวันเดียวกันด้วยนะครับซึ่งได้แก่ Bravely Default Flying Fairy HD Remaster Survival Kids Fast Fusion Civilization 7 Fortnite Hitman World of Assassination Signature Edition Hogwarts Legacy Rune Factory Guardians of Azuma Street Fighter 6 The Legend of Zelda Breath of the Wild The Legend of Zelda Tears of the Kingdom Yakuza Zero Director's Cut ทั้งหมดนี้มีพร้อมให้เล่นกันในวันที่5มิถุนายนนี้เช่นกันใครสาวกปู่นินลุงมั่นใจว่าไม่พลาดแน่แต่ถ้าจะพลาดอาจจะเพราะเครื่องไม่พอขายนี่แหละครับเกมต่อไปเรียกได้ว่าใครเคยเล่น Conan Exile ก็น่าจะคุ้นเคยเพราะมันเป็นเกมในแนวทางเดียวกัน Dune Awakening เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบผู้เล่นหลายคนในโลก Open World Multiplayer Survival ที่มีขนาดใหญ่อลังการพัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Funcom บน Unreal Engine 5
เพื่องานภาพที่สวยงามสมจริงตระการตามันไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอดเท่านั้นแต่Dune Awakeningมอบประสบการณ์โลกที่มีชีวิตชีวาอย่างต่อเนื่องเต็มไปด้วยความสมจริงมีศูนย์กลางสังคมที่คึกคักด้วยผู้เล่นมากมายระบบการเมืองระดับเซิร์ฟเวอร์ที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลและเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นราวกับภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณลุ้นจนแทบลืมหายใจตัวเกมจะพูดถึงโลกในอีกไทม์ไลน์หนึ่งที่ซึ่งเฟรเมนหายตัวไปพออาร์ทริดิสไม่เคยถือกำเนิดเลดี้เจสสิก้าเชื่อฟังเบเนเจสเซริสและให้กำเนิดลูกสาวขณะที่ในยุคลีโตอาร์ทริดิสรอดชีวิตจากการโจมตีเมืองอาราคินและตอนนี้ต้องต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันกับพวกตระกูลฮาคอนเนนเพื่อแย่งชิงดินแดนและเครื่องเทศล้ำค่าบนโลกอันโหดร้ายแห่งอาราคิสในจักรวาลดูนที่ทั้งคุ้นเคยแต่ก็แตกต่างนี้คุณจะเริ่มต้นในฐานะที่เป็นทั้งนักโทษและสายลับที่ถูกส่งมาที่อาราคิสเพื่อสืบหาความลับเกี่ยวกับการหายตัวไปของเฟรเมนโดยการติดตามร่องรอยของชนเผ่าลึกลับกลางทะเลทรายคุณจะได้เรียนรู้ถึงพลังที่แท้จริงของทะเลทรายและไต่เต้าจากผู้รอดชีวิตไร้นามสู่บทบาทของตัวแทนแห่งตระกูลอาร์ทิดิสหรือฮักคอนเนนในเกมนี้คุณจะเล่นคนเดียวหรือตั้งตีกับเพื่อนหรือจะร่วมมือกับผู้เล่นอีกนับร้อยที่อยู่บนดาวดวงเดียวกันก็ได้ขอเพียงคุณเอาชีวิตรอดบนดาวที่อันตรายที่สุดในจักรวาลนี้ให้ได้ก็พอในช่วงเริ่มเกมผู้เล่นจะได้สร้างตัวละครของตนเองปรับแต่งรูปลักษณ์ตามใจชอบเลือกพื้นเพของตัวละครและยังสามารถเลือกเมนเทอร์หรือผู้อบรมที่จะกำหนดความสามารถเริ่มต้นของผู้เล่นได้เช่นหากเลือกเมนเทอร์จากเบเนเจสเซริสตัวละครก็จะสามารถใช้พลังเสียงเพื่อยั่วยุหรือควบคุมศัตรูได้ผู้เล่นต้องคอยจัดการระดับความกระหายน้ำและดูแลชุดสตีลสุดให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาเพราะอาราคิสเต็มไปด้วยพยันตรายจากภัยธรรมชาติเช่นพายุทรายรุนแรงทรายดูดหรืออากาศที่ร้อนจัดจนสามารถทำให้เกิดโรคลมแดดได้ถ้าหากสำรวจในช่วงเวลากลางวันและในยามค่ำคืนก็ต้องเผชิญกับการลาดตระเวนของทหารซาดาคอสุดอันตรายการหาและเก็บทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญเพื่อใช้ในการคราฟไอเทมและสร้างที่พักแต่หากต้องการสร้างฐานหรือจุดตั้งถิ่นฐานผู้เล่นจะต้องเสียภาษีให้กับจักรพรรดิด้วยหนึ่งในหัวใจหลักของเกมคือการแย่งชิงและขนส่งเครื่องเทศหรือที่เรียกว่าสไปซ์สารเสพติดแบบไซคิเดลิกที่มีมูลค่ามหาศาลและเป็นทรัพยากรสำคัญที่สุดของจักรวาลดูนผู้เล่นต้องแข่งขันกันเองเพื่อเก็บเครื่องเทศขณะที่ต้องระวังเวิร์มหรือหนอนยักษ์แห่งทะเลทรายที่สามารถโผล่มาได้ตลอดเวลาการเคลื่อนไหวเสียงดังเกินไปอาจดึงดูดมันมาโจมตีได้แม้ผู้เล่นจะไม่เสียความคืบหน้าของการเล่นหากสิ้นชีพหรือตายลงแต่ไอเทมหรือยานพาหนะที่ถูกเวิร์มกลืนกินก็จะหายไปตลอดกาลเมื่อเล่นไปเรื่อยๆผู้เล่นก็จะได้ปลดล็อกทักษะใหม่อาวุธสุดล้ำและอุปกรณ์ที่ช่วยในการต่อสู้และการเดินทางรวมถึงเริ่มเสพติดเครื่องเทศซึ่งจะปลดล็อกพลังพิเศษที่เชื่อมโยงกับมันอีกด้วยระบบการสร้างสิ่งก่อสร้างเกมนี้เรียกได้ว่าละเอียดตระการตาเราสามารถเริ่มจากแคมป์ง่อยๆชั่วคราวพัฒนาไปจนถึงป้อมปราการขนาดยักษ์เพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ได้เลยทีเดียวและยังสามารถแปลงให้สิ่งก่อสร้างสุดเจ๋งเรากลายเป็นพิมพ์เขียวเพื่อเอาไปขายหรือแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะเกมนี้ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดแต่มันคือการต่อสู้เพื่ออำนาจความลับและการครองอาราคิสออกเดินทางผจญภัยสู่โอเพนเวิลด์อันกว้างใหญ่พร้อมผู้เล่นนับร้อยได้บน PC ในวันที่10มิถุนายนนี้ครับเกมที่ลุงจะแนะนำเกมต่อไปลุงคิดว่าหลายคนอาจจะคุ้นทั้งชื่อหรือไม่คุ้นชื่อเกมนี้แต่ส่วนตัวลุงคิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆ Mind's Eye เกม Third Person Action ผจญภัยสุดระทึกที่ขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องแบบผู้เล่นคนเดียวที่ถ้าดูจากเทรลเลอร์ยังกระดูหนังไมเคิลเบย์เลยแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมและการไล่ล่าสุดเดือดแต่ซึ่งดูแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับเกมแอคชั่นด่าๆทั่วๆไปใช่ไหมแต่ถ้าลุงบอกว่าคนที่กำกับเกมนี้คือเลสลี่เบนซี่ล่ะก็อาจจะยังคงงงกันอยู่ว่าใครวะครับลุงงั้นลุงบอกว่าเลสลี่เบนซี่คนนี้คือประธานของ Rockstar North ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Rockstar Games เขาเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาเกมในซีรีส์ Grand Theft Auto หรือ GTA ที่เรารู้จักกันอย่างดีโดยรับผิดชอบตั้งแต่ GTA 3 ไปจนถึง GTA 5 รวมถึง GTA Online ด้วยและเขาออกมาตั้งบริษัทเองที่ชื่อว่า Build a Rocket Boy และ Mind's Eye เนี่ยก็เป็นเกมแรกจากบริษัทใหม่นี้เช่นกันดูน่าสนใจขึ้นบ้างแล้วยังอาจจะได้กลิ่นอายของ GTA อยู่ในเกมนี้บ้างแล้วใช่ไหมครับเซตติ้งของเกมนี้จะเกิดขึ้นในเมืองสมมุติที่ชื่อว่า Red Rock มหานครกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำในเมืองนี้หุ่นยนต์จะทำหน้าที่แทนแรงงานมนุษย์และมีระบบอัลกอริทึมควบคุมกล้องสอดแนมทั่วเมืองท
ทำให้ที่นี่ถูกขนานนามว่าเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลกมันคือการทดลองขนาดใหญ่เกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์และเครื่องจักรเราจะได้รับบทเป็นตัวเอกของเรื่องที่มีชื่อว่าเจคอบดีเอสอดีตทหารหน่วยพิเศษที่ถูกหลอกหลอนจากเศษซากความทรงจำซึ่งฝังอยู่ในชิปประสาท Mind's Eye ของเขาออกเดินทางค้นหาความจริงในโลกที่มีเทคโนโลยี AI การทดลองที่สุดล้ำและอำนาจทหารที่ไร้การควบคุมเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญเมื่อหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภของมนุษย์กลับมีสติปัญญาและเริ่มลุกขึ้นมาต่อสู้กับมนุษย์เองมันทำให้จากภารกิจส่วนตัวกลายเป็นภารกิจเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใจกลางของเรื่องราวสุดเข้มข้นนี้คือความขัดแย้งระหว่างมาโกซิลวามหาเศรษฐีผู้เป็นหัวหน้าแห่งซิลวาอินดัสทรีและชีวาเวกานายกเทศมนตรีผู้กระหายอำนาจของเรดร็อกมาโกต้องการเปลี่ยนทิศทางวิวัฒนาการของมนุษย์ส่วนเวก้าต้องการควบคุมเทคโนโลยีของเขารวมถึงควบคุมชาวเมืองทั้งหมดด้วยและคุณที่รับบทเจคอบก็ต้องติดอยู่ท่ามกลางสมรภูมิความขัดแย้งนี้เตรียมพบกับการต่อสู้สุดอุระหำใช้อาวุธสุดล้ำในการทำภารกิจที่มีทั้งเดินเท้าขับยานพาหนะและแม้กระทั่งโจมตีจากทางอากาศเต็มไปด้วยรายละเอียดสมจริงมาพร้อมฉากภาพยนตร์คุณภาพสูงที่ขับเคลื่อนด้วย Unreal Engine 5 และเรื่องราวสุดลึกซึ้งว่าด้วยการปะทะกันระหว่างเทคโนโลยีกับความทะเยอทะยานและสำหรับคนที่ Pre-order Standard Edition ตอนนี้จะได้รับการอัปเกรดเป็น Deluxe Edition ฟรีประกอบไปด้วย Deluxe Zone and Kepler Yellow Jacket Weapon ตามมาด้วย Future Jacob West Skin แล้วก็ Future DC2 Companion Drone Skin Future Silva Sedan Vehicle Skin และ Premium Pass ซึ่งจะมีสกิน Exotic ให้ทั้งแพ็คอีกยังมี Hot Mode Mission ที่คุณจะต้องคิดไวทำไวใช้ทุกสิ่งรอบข้างให้เป็นประโยชน์เพื่อล้มเหล่าศัตรูที่ด่าหน้ากันเข้ามาและยังได้แพ็ค2ภารกิจ Challenge เปิดให้เล่นในช่วงไตรมาสที่3ของปีนี้แพ็ค3ภารกิจพิเศษ Challenge เปิดให้เล่นช่วงไตรมาสที่4ของปีนี้เช่นกันและแพ็ค4ภารกิจพิเศษ Challenge เปิดให้เล่นช่วงไตรมาสที่1ในปีหน้าครับ2026เรียกได้ว่า Pre-order ทีเดียวได้ของแถมแบบจุกๆกันไปเลยร่วมต่อสู้กับโชคชะตาไปพร้อมกับเจคอบได้บน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และก็ PC ในวันที่10มิถุนายนนี้ครับเกมต่อไปเป็นเกมที่ชาว PlayStation 5 ฟินกันจนแตกกันไปเรียบร้อยหมายถึงเล่นกันจนจอยคอนโทรลเลอร์แตกนะครับทีนี้ถึงคิวชาว PC ที่จะมีโอกาสนั่งน้ำหมากไหลตลอดการเดินทางของนางเอกนางนี้กันบ้างกับ Stellar Blade เกมโซลไลท์แฮกแอนด์สแลชของดีจากฝั่งเกาหลีใต้พัฒนาโดย Shift Up Corporationเป็นเกมแบบผู้เล่นคนเดียวที่เหล่าคนดูนั่งเสียวไปได้ด้วยขณะรับชมหมายถึงเสียวตอนที่ตัวเอกเอาดาบคมๆฟันใส่ศัตรูนะรองรับการเล่นด้วยจอยทุกรูปแบบและรองรับ HDR ด้วยเกมนี้ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามถือว่าเป็นอีกเกมที่ยกระดับการผลิตเกมแอคชั่นของฝั่งเกาหลีตามรอยลายซอฟพีมาติดๆที่ทำให้ทุกคนมั่นใจว่าเกมเกาหลีก็มีดีไม่แพ้ชาติอื่นตอนที่ปล่อยทีเซอร์โดยใช้ชื่อว่า Project Eve เมื่อปี 2019 ตอนนั้นลุงเชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคนร้องงอแงว่าหนูจะเอาและก็มาจบสุดท้ายที่ชื่อโปรเจกต์นี้กลายมาเป็น Stellar Blade อย่างที่เห็นที่เล่นกันไปเซตติ้งของเกมนี้เป็นธีมโลกล่มสลายโดยจะพูดถึงโลกที่ถูกคุกคามด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับแต่ทรงพลังมนุษย์ที่เหลือรอดชีวิตจำต้องทิ้งโลกที่เป็นถิ่นฐานแล้วหลบหนีไปใช้ชีวิตยังโคโลนีในอวกาศอีฟตัวเอกสุดสวยงามงดหยดย้อยของเราจึงต้องเดินทางจากโคโลนีกลับมายังโลกที่รกร้างเธอเดินทางมาพร้อมกับภารกิจในการช่วยมนุษยชาติกอบกู้โลกกลับคืนจากเหล่าเนติว่าเผ่าพันธุ์ชั่วร้ายที่ทำลายโลกอีฟต้องผ่านการต่อสู้กับเหล่าเนติว่าตัวแล้วตัวเล่าและยิ่งการเดินทางของอีฟไปไกลขึ้นเท่าไหร่เธอก็ยิ่งเริ่มตระหนักได้ว่าในภารกิจของเธอมันมีอะไรมากกว่านั้นเมื่อความจริงทุกอย่างมันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตาเห็นระบบของเกมจะผสมผสานการคอมโบต่อสู้ที่งดงามแต่หนักหน่วงรุนแรงอีฟสามารถปลดล็อกสกิลท่าใหม่ๆรวมไปถึงการอัปเกรดอาวุธต่างๆได้และที่พลาดไม่ได้คือบรรดาบอสโหดๆที่รอจะกระหน่ำอีฟอย่างไม่ลืมหูลืมตาใครที่ไม่เคยเล่นจะเล่นไหมไม่รู้แต่ลุงไม่เหลือไม่พลาดแน่นอนและเกมนี้รองรับอินเทอร์เฟซภาษาไทยด้วยสบายเลยใครมาดูลุงไลฟ์ก็ไม่ต้องปวดหัวกับการแปลมั่วๆซั่วๆของลุงแล้วทีนี้ในเวอร์ชัน PC จะมีเนื้อหาและส่วนอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะครับได้แก่เพิ่มการต่อสู้กับมารบอสผู้เป็นหัวหน้าทหารมีการรองรับเสียงพากย์และลิปซิงค์สำหรับภาษาจีนและญี่ปุ่นมีชุดแต่งกาย25ชุดแว่นตา3อันและต่างหูอีก6คู่รองรับจอภาพแบบอัลตร้าไวด์กราฟิกที่ปรับแต่งมาเพื่อรองรับการเล่นบน PC ปลดล็อกเฟรมเรทเพื่อการเล่นที่ลื่นไหล
แพ็ค Texture พื้นหลังความละเอียดสูงให้ดาวน์โหลดรองรับทั้งจอยและคีย์บอร์ดโดยเฉพาะจอย DualSense ของ PlayStation 5 รองรับเต็มรูปแบบเลยครับทั้ง Haptic Feedback Adaptive Trigger มาเต็มสำหรับคนที่ซื้อแบบ Pre-Purchase ก็จะได้รับ Planet Diving Suit สำหรับ Eve สีขาวนะได้แว่นกลมคลาสสิกสำหรับ Eve แล้วก็ต่างหูเกราะหูสำหรับ Eve ด้วยและสำหรับบรรดาป๋าๆที่จะดูขาอ่อนน้อง Eve ด้วยการจัด Complete Edition ก็จะได้รับส่วนเสริมกันแบบจุกๆซึ่งประกอบไปด้วยเกมตัวเต็ม Planet Diving Suit ชุดกัปตันของ Eve แพ็คหมีนุ่มฟูสำหรับโดรนได้รับเนื้อหาโบนัสซึ่งจะมีชุดผู้พินิจดาวสำหรับ Eve มีแว่นครึ่งกรอบสำหรับ Eve ต่างหูสี่เหลี่ยมผืนผ้า4ด้านสำหรับ Eve เสื้อโค้ทผู้พินิจดาวสำหรับลิลลี่ชุดผู้พินิจดาวสำหรับอดัมแพ็คผู้พินิจดาวสำหรับโดรนได้ 2,000 SP EXP ด้วยสกุลเงินในเกมอีก 5,000 โกและยังได้รับ Stellar Blade แพ็คคู่ภาคเสริมประกอบด้วย Stellar Blade Cross Nier Automata Stellar Blade Cross Goddess of Victory Nikke รหัส CD Key เครื่องแต่งกายสำหรับแลกรับชุด Stellar Blade แบบจำกัดเวลาใน Goddess of Victory Nikke เกมมือถือที่เล่นได้ฟรีจาก Shift Up เช่นเดียวกันครับและสุดท้ายสำหรับคนที่มี PSN แล้วอยากได้ชุด Diving Suit ชุดที่ 2 ก็สามารถรับได้โดยการเชื่อมบัญชี Steam ของคุณกับ PlayStation Network ชุดนี้สามารถใช้ได้ในระหว่างที่บัญชียังคงเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ2 มือล้วงกระเป๋า2 เท้าก้าวเข้ามาวาดท่วงท่าและลีลาให้น้องอีฟได้บน PC ในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ครับไหนๆก็สาดกระสุนกันเลือดสาดไปเกมหนึ่งละมาต่อกันอีกเกมที่ก็สาดกระสุนไม่นับเม็ดเหมือนกันกับ FBC Firebreakเกมมุมมองบุคคลที่ 1 ที่พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Remedy Entertainment คุณชื่อผู้พัฒนาเกมกันใช่ไหมครับใช่แล้วครับผู้สร้าง Alan Wake และ Control ซึ่งทั้ง2เกมก็ต่างได้รับคำชมและรางวัลจากหลากหลายสำนักและถ้าคุ้นฉากในเกมก็ไม่ต้องแปลกใจไปครับเพราะมันคือเนื้อเรื่องสปินออฟที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ในเกม Control เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษที่มีชื่อว่า Firebreak รอบนี้มาในแบบ Co-op First Person Shooting และสามารถเล่นเป็นทีมพร้อมกันได้3คนแบบข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยรองรับจอยทุกรูปแบบ FBC Firebreak จะนำพาคุณกลับเข้าสู่โลกสุดประหลาดและคาดไม่ถึงของ Control อีกครั้งดำดิ่งสู่หน่วยงานลับของรัฐบาลกลาง FBC หรือ Federal Bureau of Control องค์กรลับที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและพลังลึกลับจากต่างมิติซึ่งจะอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมนและประหลาดที่สุดของมันและกำลังถูกโจมตีโดยพลังงานลึกลับจากต่างมิติในขณะที่การปิดล้อมสำนักงานใหญ่ของหน่วยงานนี้ดำเนินมาอย่างยาวนานจนถึงจุดแตกหักเหลือเพียงหน่วย Firebreak คุณและทีมของคุณจะรับบทเป็นหน่วยปฏิบัติการที่เก่งกาจที่สุดขององค์กรที่มีทั้งอุปกรณ์ล้ำสมัยและความกล้าหาญเพียงพอที่จะเข้าไปจัดการกับสถานการณ์สุดประหลาดฟื้นฟูความสงบยับยั้งความโกลาหลและต่อสู้เพื่อทวงคืนการควบคุมกลับมาพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งตั้งแต่ความผิดปกติที่บิดเบือนความเป็นจริงไปจนถึงสัตว์ประหลาดเหนือจินตนาการคุณจะรวมทีมกับเพื่อนหรือจับคู่กับคนแปลกหน้าเพื่อรับมือกับภารกิจสุดท้าทายในฐานะทีมปฏิบัติการที่ทำงานเข้าขากันแบบไม่มีสะดุดเพื่อเอาชีวิตรอดในเกมยิงโคออฟมุมมองบุคคลที่1แบบเล่นพร้อมกัน3คนนี้ขึ้นอยู่กับไหวพริบและการทำงานเป็นทีมอย่างไร้รอยต่อขณะที่คุณต้องรีบจัดการกับเหตุวิกฤตพลังเหนือธรรมชาติที่ปะทุขึ้นในหลากหลายสถานที่ไม่คาดฝันก่อนออกปฏิบัติการเลือกอาวุธประจำตัวของคุณและปรับแต่งใครสิทธิ์คิดของ Firebreaker ให้เข้ากับสไตล์การเล่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือพิเศษระเบิดไอเทมสนับสนุนหรือพลังเสริมเหนือธรรมชาติหรือที่เรียกว่า Paranatural Augments จากนั้นปรับแต่งทุกอย่างให้เข้ากับกลยุทธ์ของคุณเพื่อเปลี่ยนวิธีการเล่นให้หลากหลายยิ่งขึ้นเพิ่มโอกาสรอดด้วยการใช้เครื่องมือและทักษะเฉพาะตัวของคุณให้เต็มที่หรือด้นสดด้วยอะไรก็ตามที่คุณหาได้กลางทางเพื่อช่วยให้ทีมฝ่าฟันภารกิจไปด้วยกันคุณจะควบคุมความโกลาหลได้หรือสุดท้ายจะสูญเสียการควบคุมไปตลอดกาลเข้าไปควบคุมความบรรลัยไม่ให้ลุกลามพร้อมกันบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ครับเกมเมื่อกี้ก็ว่าออกไซไฟแล้วงั้นมาไซไฟกันไปอีกระดับกับ Tron Catalyst เกมแนวแอคชั่นผจญภัยที่มีมุมมองแบบ Isometric หรือให้เข้าใจง่ายๆมุมมองมันก็เหมือน Diablo ครับ Path of Exile 2เงี้ยหรือว่า Hades นั่นแหละเกมนี้เล่นได้คนเดียวรองรับจอยทุกรูปแบบทรอนภาคนี้จะพาคุณกลับสู่โลกไซเบอร์แห่งทรอนจากดิสนีย์อีกครั้งกับเรื่องราวใหม่ล่าสุดจาก BitShell Games ผู้พัฒนา Thomas Was Alone Subsurface Circular และ Tron Identity เนื้อเรื่องในภาคนี้จะพูดถึงอาร์กริดที่กำลังสูญเสียความเสถียรกริดปริศนาทำให้ระบบย้อนเวลากลับซ้ำไปมาราวกับโลกติดอยู่ในลูปเวลาและคุณคือคนเดียวที่มองเห็นสิ่งเหล่านี้
โดยในเกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นเอ็กโซโปรแกรมส่งสารในเมืองหลวงของอาร์กริดแต่ชีวิตกลับพลิกผันเมื่อพัสดุลึกลับที่คุณถือเกิดระเบิดและมอบพลังเหนือกว่าขีดจำกัดของโปรแกรมทั่วไปให้กับคุณจนเหล่าผู้นำในสังคมที่กำลังล่มสลายของอาร์กริดต้องการจะควบคุมมันให้ได้ขณะที่คุณก็จะถูกไล่ล่าอย่างหนักหน่วงจากหน่วยผู้รักษาสันติภาพสุดโหดของระบบคุณต้องไขความลับของโลกนี้ให้กระจ่างและค้นหาว่าฮีโร่แบบไหนที่โลกนี้ต้องการให้คุณเป็นพร้อมสนุกไปกับการขี่ไลฟ์ไซเคิลต่อสู้ด้วย Identity Disc ขณะที่คุณถูกไล่ล่าอย่างไม่ลดละโดยคอนโปรแกรมตัวร้ายที่มีแผนลับซ่อนอยู่พร้อมกับการเปิดเผยความลับของกริชที่อาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกนี้ไปตลอดกาลคุณต้องต่อสู้กับเหล่าโปรแกรมสุดโหดในแบบประชิดตัวและโจมตีระยะไกลทั้งขณะเดินเท้าและขี่ไลฟ์ไซเคิลฝึกฝนเทคนิคขั้นสูงอย่างการปัดป้องหรือแพรี่และดิสคิกเพื่อคว้าความได้เปรียบในการต่อสู้พร้อมออกสำรวจโลกอาร์กริดและสะสม Data Shard เพื่ออัปเกรดโค้ดของคุณปลดล็อกความสามารถใหม่ๆและเพิ่มพลังให้ตัวละครแบบจัดเต็มอาร์กริดกำลังจะล่มสลายถือ Identity Disc และควบไลฟ์ไซเคิลฝ่าด่านสุดมันพร้อมใช้พลังของกริดลูปเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้แอคชั่นสุดระทึกและเนื้อเรื่องเข้มข้นถูกรวมไว้ในที่เดียวกับการผจญไปครั้งใหม่ในจักรวาลทรอนอันเป็นเอกลักษณ์ของดิสนีย์เตรียมตัวให้พร้อมแล้วบิดไลฟ์ไซเคิลให้มิดไมล์ไปกับทรอนแคทาลิสต์บนPlayStation 5 Xbox Series X และ S Nintendo Switch และ PC ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้เช่นกันครับผ่านเกมต่อสู้ดูเดือดมาตั้งแต่ต้นเดือนเปลี่ยนมาบันเทิงกับกีฬากันบ้าง Rematch เกมฟุตบอลแข่งกันแบบ5 ต่อ 5ที่ดูจากแอคชั่นท่าทางการเตะแล้วมันจะไปทางเกมต่อสู้ซะมากกว่าถ้าจะเห็นแบบนั้นมันก็ไม่แปลกครับเพราะว่าผู้พัฒนาก็คือ Slow Clap ที่พัฒนาเกมอินดี้สุดเจ๋งอย่างชีฟูและจัดจำหน่ายโดย Kepler Interactive เจ้าเดียวกับที่จัดจำหน่ายเกมสุดปังแห่งปีอย่าง Clair Obscure Expedition 33 นั่นแหละครับเกมนี้เน้นการร่วมมือกันแบบออนไลน์รองรับการเล่นด้วยจอยทุกประเภทและที่สำคัญเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยปกติเวลาเล่นเกมฟุตบอลอย่าง FIFA หรือ Winning เราก็จะมองจากด้านบนใช่ไหมแต่เกมเนี้ยจะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับการเล่นเกมฟุตบอลของคุณด้วยมุมมองบุคคลที่3คุณจะเห็นแอคชั่นต่างๆได้เต็มตาไม่ว่าจะเป็นการแท็กเกิลเลี้ยงหลบฝ่ายตรงข้ามหรือการยิงประตูและการร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมในเกมนี้คือสิ่งที่สำคัญสุดๆเพราะฟุตบอลมันไม่ได้เล่นคนเดียวดังนั้นการมีเพื่อนร่วมทีมที่เข้าขากันคือจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะเกมนี้ทางผู้พัฒนาให้นิยามว่า Skill Based Gameplay ด้วยความที่ไม่มีค่าสถานะนักเตะเหมือนเกมฟุตบอลอื่นๆดังนั้นทักษะการเล่นเฉพาะตัวของคุณและการวางแผนร่วมมือกันเป็นทีมจึงเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเอาชนะคู่แข่งได้เกมฟุตบอลเกมนี้ไม่มีคำว่าฟาวล์ไม่มีการล้ำหน้าไม่มีการเป่าหยุดเกมและไม่มีเวลาให้ได้พักหายใจ Rematch ออกแบบมาเพื่อประสบการณ์มัลติเพลเยอร์ออนไลน์โดยเฉพาะมาพร้อมระบบการเล่นที่ตอบสนองรวดเร็วในเสี้ยววินาทีให้ความรู้สึกยุติธรรมทุกครั้งที่ลงสนามไม่มีดีเลย์ไม่มีข้ออ้างมีแต่ฝีมือล้วนๆท้าทายขีดจำกัดของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเพื่อไปอยู่ในจุดสูงสุดของลีกให้ได้ใส่สตั๊ดแล้วไปซัดกับคู่แข่งแบบออนไลน์5 ต่อ 5ได้บนPlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับเกมต่อไปมาผจญภัยไปกับเกมอินดี้งานภาพแบบเซลเชดกันบ้างครับกับ Star O Dive เกมไซไฟ High Speed Action Adventure พุ่งทะยานไปด้วย Hoverboard คู่ใจในโลก Open World ที่ผสมผสานความลึกลับของโลกต่างดาวเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวคุณจะได้รับบทเป็น BIOSหนุ่มฮูเวอร์บอร์ดสุดคูลที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือปริศนาและคุณก็พบว่าตัวเองติดอยู่บนดาวลึกลับนามว่าเซเปเต้พร้อมอาวุธคู่ใจอย่างคีทาสุดล้ำและฮูเวอร์บอร์ดความเร็วสูงคุณจะต้องฝ่าฟันผ่านหลากหลายสภาพแวดล้อมต่อสู้กับความท้าทายปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่และไขปริศนาการหายตัวไปของโนเอสคนสำคัญของคุณในเกมนี้คุณสามารถที่จะโลดแล่นพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมโชว์ท่าผาดโผนสุดเท่แล้วพุ่งเข้าสู่การต่อสู้ได้อย่างลื่นไหลด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอย่างมีสไตล์คุณยังสามารถปรับตัวและควบคุมสภาพแวดล้อมด้วยการลองสิ่งใหม่ๆและผสานพลังเข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อเอาชนะศัตรูบุกตะลุยโลกต่างดาวปลดล็อกสกิลและสร้างสไตล์การต่อสู้ในแบบของคุณเองออกสำรวจ3ภูมิประเทศที่มีชีวนิเวศสิ่งมีชีวิตและความท้าทายที่แตกต่างกันซ่อนอยู่พร้อมค้นหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวไปของคนรักท่ามกลางโลกที่แตกสลายตั้งแต่ทะเลทรายที่มีเสียงกระซิบลึกลับไปจนถึงซากปรักหักพังที่แรงโน้มถ่วงมันบิดเบี้ยวทุกภูมิประเทศคือบททดสอบที่ต้องใช้ความเร็วความแม่นยำและความคิดสร้างสรรค์ในการเอาชนะ
นอกจากนี้คุณยังสามารถปรับแต่ง Hoverboard ของคุณด้วยสีสันสดใสและดีไซน์สุดล้ำปรับทั้งรูปลักษณ์และประสบการณ์ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของคุณอย่างเต็มที่ Star Overdrive ถูกพัฒนาโดยทีมอินดี้ผู้มีใจรักการทำเกมเพียง 10 คนผสานความมันของการเคลื่อนไหวความเร็วสูงเข้ากับเนื้อเรื่องที่ชวนดื่มด่ำนำเสนอประสบการณ์รสชาติใหม่ของเกมแนวแอคชั่นผจญภัยให้กับคุณหยิบ Hoverboard คู่ใจแล้วซิ่งอย่างลื่นไหลไปพร้อมกันบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และก็ PC ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับมาถึงเกมสุดท้ายที่ลุงจะแนะนำและถือว่าเป็นเกมไฮไลท์ที่สำคัญอีกหนึ่งเกมในเดือนนี้เลย Death Stranding 2 On the Beach เกมไซไฟแอคชั่นแอดเวนเจอร์เนื้อหาล้ำลึกผลงานจากเกมครีเอเตอร์สุดอินดี้คนหนึ่งในโลกแห่งเกมอย่างฮิเดโอะโคจิมะแห่งโคจิมะโปรดักชั่นพัฒนาโดยใช้ Dexima Engine ภาคนี้เป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วโดยภาคที่แล้วโลกในเกมคือประเทศสหรัฐหลังเกิดปรากฏการณ์ประหลาดที่เรียกว่า Death Stranding ที่สัตว์ประหลาดจากโลกอันอยู่ตรงกลางระหว่างชีวิตและความตายได้เข้ามาคุกคามโลกมนุษย์ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแซม พอตเตอร์บริดเจสเจ้าหน้าที่ส่งพัสดุที่มีหน้าที่ส่งของต่างๆไปยังดินแดนที่ห่างไกลและเชื่อมต่อพื้นที่ดังกล่าวเข้าด้วยการผ่านเครือข่ายไร้สายภารกิจของคุณคือการมอบความหวังให้แก่มนุษยชาติด้วยการติดต่อกับผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายของอเมริกาที่ถูกทำลายสิ้นไปโดยคุณจะต้องรวมโลกที่แหลกสลายกระจัดกระจายให้เป็นหนึ่งตั้งแต่ภาคที่แล้วเกมนี้เป็นเกมที่มีเนื้อหาซับซ้อนลุ่มลึกมีความเป็นปัจเจกที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจทั้งการตีความและปมปริศนาต่างๆเต็มไปหมดเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่รู้ว่าฮิเดโอะโคจิมะใช้อะไรคิดถึงทำออกมาได้ขนาดนี้ตอนจบของภาคที่แล้วเราจะเห็นว่าลูหรือบีบีนั้นฟื้นจากความตายได้อย่างปาฏิหาริย์และแซมก็ได้ออกเดินทางใช้ชีวิตร่วมกับลูจนเวลาผ่านไป11เดือนหลังจากประสบความสำเร็จในการเชื่อมต่อประเทศสหรัฐและกลายเป็น UCA แซมซึ่งใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับลูที่เติบโตขึ้นถูกดึงตัวกลับเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ที่ทำให้แซมต้องรับภารกิจในการเดินทางข้ามทวีปเพื่อเชื่อมต่อสังคมที่แตกแยกอีกครั้งในส่วนข้อมูลของเนื้อหาและระบบการเล่นของเกมนี้ยังไม่ได้มีการถูกเปิดเผยมากนักแต่ข้อมูลที่ลุงพอจะหาได้ก็เช่นภูมิประเทศจะเป็นแบบเรียลไทม์มีน้ำท่วมมีไฟป่าแผ่นดินไหวโครงสร้างสามารถได้รับความเสียหายหรือถูกทำลายจากความเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ได้จะมีโฟโต้ชูตซึ่งผู้เล่นต้องถ่ายรูปโพลารอยด์เพื่อนำมาเปิดดูภายหลังซึ่งภาพถ่ายเหล่านี้จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องของเกมมีอาวุธใหม่ๆเพิ่มขึ้นเช่นเสาไฟฟ้าหรือระเบิด BT โฮโลแกรมซึ่งจะฉายภาพโฮโลแกรมของ BT เมื่อเปิดใช้งานคนที่ไม่เคยเล่นภาคแรกสามารถจะตามเนื้อเรื่องได้ทันจาก Death Stranding Recap ในหน้าเมนูหลักและลุงเชื่อว่ายังมีอะไรใหม่ๆให้เล่นอีกมากมายเลยก็ Death Stranding ภาคนี้วางจำหน่ายห่างจากภาคแรกถึง6ปีมันก็ต้องมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจบวกกับเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามอยู่แล้วนะใครที่เคยเล่นภาคแรกแล้วลุงมั่นใจว่าไม่พลาดภาคต่อกับเกมที่มีเนื้อเรื่องที่เหมือนดูหนังไซไฟดีๆเรื่องหนึ่งเลยและสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนี่ก็เป็นโอกาสให้ได้ลองสัมผัสกับอีกเกมระดับ Triple A เนื้อหาน่าติดตามและภาคนี้ทางฮิเดโอะโคจิมะก็เพิ่งออกมาแจ้งว่าจะมีการใส่ความเป็นแอคชั่นมากกว่าภาคก่อนเพื่อให้เข้าถึงและสนุกไปกับเกมได้มากขึ้น Death Stranding 2 On the Beach จะลงแบบ Exclusive ให้กับ PlayStation 5 ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ครับหวังว่าจะมีเกมถูกใจอยู่ในลิสต์ที่ลุงเลือกให้บ้างนะครับโดยมากเดือนนี้จะหนักไปทางเกมไซไฟกับเกมอินดี้ซะเยอะซึ่งลุงก็อาจจะไม่ได้เอามาลงให้เว้นแต่ว่าจะเจอเกมอินดี้ที่น่าสนใจจริงๆถือว่าคลิปแนะนำเกมของลุงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการกระเป๋าฉีกกันแล้วกันนะครับกำลังใจดีๆในการทำคลิปของลุงเกิดขึ้นได้ไม่ยากเพียงแค่พวกเรากด Subscribe กดไลค์หรือสนับสนุนลุงด้วย Super Thanks หรือแม้แต่จะแชร์ให้เพื่อนๆช่วยดูช่วยเลือกเกมแค่นี้กำลังใจก็ส่งผ่านมาถึงลุงแล้วล่ะครับสำหรับเดือนนี้ลุงขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย